คุณเคยคิดไหมว่าในวันหนึ่งที่คุณตื่นขึ้นมาวันที่ควรจะเป็นวันที่พิเศษที่สุดวันหนึ่งของชีวิตแต่คุณกลับพบว่าคุณและภรรยาของคุณติดเชื้อ HIV คุณจะถามตัวเองว่าอย่างไรเรื่องมันเริ่มตั้งแต่ในช่วงเวลาแห่งความสุขของคุณที่ผ่านมาคุณสังสรรค์กับเพื่อนจนเกินเลยคุณเลือกที่จะใช้สิ่งต้องห้ามในการปลนเปลือยตนเองและของเพื่อนโดยที่ไม่คิดจะป้องกันตนเองจากภัยอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคตทำลายไปกว่านั้นเพียงแค่เพื่อนๆของคุณท้าทายคุณก็ยอมทำในสิ่งที่คุณไม่คิดแม้แต่จะลองทำเพียงเพื่อที่จะได้รับการยอมรับจากคนในกลุ่มในช่วงเวลาอันแสนสนุกของชีวิตขณะที่คุณคิดว่าชีวิตนี้เป็นของคุณคุณสามารถทำอะไรก็ได้ในทุกราตรีการท่องเที่ยวไปตามแสงสียามค่ำคืนดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่คุณหลงใหลค่ำคืนอันแสนหวานค่อยๆดึงดูดคุณลงไปในห้วงแห่งราคะอันหวานฉ่ำจนสุดท้ายคุณก็ไม่สามารถที่จะถอนตัวออกมาจากมันได้และดูเหมือนว่าเพียงแค่แสงสีจะไม่ใช่จุดประสงค์เดียวของคุณเลือกที่จะหาหญิงสาวมากมายมาตอบสนองตัณหาของตนเองโดยที่คุณไม่รู้เลยว่าความสนุกในช่วงค่ำคืนคุณในวันนี้จะส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณในอนาคตอย่างไรบ้างคุณไม่เพียงแค่ทำให้ตัวเองต้องติดโรคร้ายแต่คุณยังนำชีวิตของเธอซึ่งรักและดูแลคุณมาตลอดพังทลายตามคุณลงไปด้วยก่อนอื่นวันนี้อยากจะให้คุณหมอลองอธิบายถึงเรื่องเชื้อ HIV นิดนึงครับก็วันนี้ก่อนหนึ่งนะครับเราจะมารู้จักคำว่าเชื้อ HIV ก่อนนะครับ HIV หรือว่า Human Immunodeficiency Virus นะครับรายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับผมนักเรียนแพทย์ทหารอภิสิทธิ์แก้วสนิทชั้นปีที่5นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับนักเรียนแพทย์ทหารบุญยกฤษโสรจกุลเป็นนักเรียนแพทย์ทหารชั้นปีที่5วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้านะครับวันนี้อยากจะให้คุณหมอลองอธิบายกับพวกเราเกี่ยวกับเชื้อ HIV นิดนึงครับก็ก่อนหนึ่งนะครับเราต้องรู้จักเชื้อ HIV ก่อนนะครับเชื้อ HIV หรือว่า Human Immunodeficiency Virus นะครับเป็นเชื้อไวรัสที่มีการทำลายภูมิคุ้มกันของร่างกายมนุษย์นะครับการติดต่อก็สามารถติดต่อได้หลายทางข้อสัมพันธ์ของมันก็คือการติดเชื้อหลักๆก็ทางเพศสัมพันธ์ที่มีความเสี่ยงและการใช้สารเสพติดทางหลอดเลือดดำนะครับตอนนี้ประเทศไทยเราเรื่องเกี่ยวกับการติดเชื้อเพิ่มขึ้นในหมู่ชายรักชายหรือผู้รักร่วมเพศนะครับแล้วก็ผู้ให้บริการทางเพศนะครับการติดต่อสามารถติดต่อได้2ทางคือเลือดหรือว่าสารคัดหลั่งนะครับสารคัดหลั่งก็อย่างเช่นน้ำอสุจิแล้วก็สารคัดหลั่งทางช่องคลอดนะครับซึ่งจะเข้าสู่ผิวหนังที่ฉีกขาดหรือว่าเยื่อบุเช่นดวงตานะครับแล้วอย่างนี้เรามีการป้องกันยังไงได้บ้างการป้องกันที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับก็คือการให้ความรู้แล้วก็การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเช่นการมีคู่นอนหลายคู่การมีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่รู้จักหรือว่าการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่สวมถุงยางนะครับก็ที่สำคัญที่สุด
แล้วก็ง่ายที่สุดก็คือการสวมถุงยางอนามัยนะครับนอกจากจะลดโอกาสการติดเชื้อ HIV ผ่านทางผิวหนังก็สามารถลดการติดเชื้อติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆเช่นเชื้อไวรัสตับอักเสบและก็ซิฟิลิสได้นะครับให้ดีที่สุดให้สวมถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะครับ คุณหมอหมายถึงว่าการป้องกันที่มีประสิทธิภาพสูงสุดคือการลดความเสี่ยงลงไปใช่ไหมครับแล้วอย่างนี้เรามีอะไรที่เสี่ยงไหมครับคุณหมออยากจะเพิ่มเติมครับ การใช้อุปกรณ์ใดๆที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อทางกระแสเลือดโดยตรงนะครับที่พบได้บ่อยก็คือการสักในร้านที่มีอุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐานอีกอย่างนึงคือการใช้สารเสพติดโดยเฉพาะสารเสพติดที่ผ่านทางหลอดเลือดดำนะครับมีการใช้เข็มร่วมกันมีการใช้กระบอกยาซ้ำๆนะครับก็มีโอกาสทำให้ติดเชื้อ HIV เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วอาการนะครับคุณหมอคือตัวเวลาเราติดเชื้อ HIV จำเป็นต้องมีอาการไหมครับ เริ่มแรกผู้ป่วยจะไม่มีอาการอะไรเลยนะครับจนกว่าจะถึงระยะที่เป็นระยะสุดท้ายของมันก็คือช่วงของโรคเอดส์ภูมิคุ้มกันของร่างกายบกพร่องอย่างรุนแรงซึ่งใช้เวลาเป็นปีหรือหลายปีหลังติดเชื้อ HIV นะครับระดับภูมิคุ้มกันที่ต่ำลงจะทำให้ร่างกายติดเชื้อได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีความรุนแรงของโรคมากขึ้นโดยเฉพาะเชื้อที่ฉวยโอกาสนะครับอย่างเช่นวัณโรคหรือว่าเชื้อราซึ่งเชื้อพวกนี้จะไม่ติดในบุคคลปกติที่มีภูมิคุ้มกันในร่างกายแข็งแรงดีนะครับแต่อาการพวกนี้ก็จะมีได้ตามกับแต่เชื้อที่ติดนะครับอย่างเช่นมีไข้เรื้อรังท้องเสียเรื้อรังต่อมน้ำเหลืองโตหรือฝ้าขาวในปากนะครับอาการเหล่านี้มันรุนแรงก็จริงแต่มันไม่ถึงชีวิตนะครับถ้ามีการควบคุมที่ดีนะครับ อย่างนี้ถ้าสมมติคนไข้ทราบว่าตัวเองมีความเสี่ยงหรือว่าต้องการที่จะตรวจเนี่ยครับเรามีทางออกยังไงให้กับผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่มีอยู่ในกลุ่มเสี่ยงบ้างไหมครับ สำหรับผู้ที่ต้องการตรวจแล้วก็ผู้ที่คิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงนะครับสามารถมั่นใจได้เลยว่าสามารถเข้ารับการตรวจและขอรับคำปรึกษาฟรีได้จากสถานพยาบาลของรัฐทุกแห่งในประเทศไทยนะครับได้ฟรีปีละ2 ครั้งข้อมูลของท่านทุกอย่างจะเป็นความลับใช้เวลาไม่นานในการตรวจที่สำคัญที่สุดก็คืออายุต่ำกว่า18 ปีก็สามารถมาตรวจได้โดยไม่ต้องขอผู้ปกครองนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอคุณยกิจมากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับผมแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านนะครับเกี่ยวกับเชื้อ HIV นะครับความเสี่ยงแล้วก็การป้องกันที่มีประสิทธิภาพนะครับสุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอฝากอะไรให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ ก็จำไว้ให้ดีนะครับหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยง แล้วก็ทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์แนะนำให้สวมถุงยางอนามัยนะครับมีความสำคัญมากๆต่อตัวท่านเองต่อครอบครัวและต่อตัวคนที่คุณรักด้วยนะครับ